นะครับอันนี้คือตัวกรองขี้ฝุ่นนะครับแล้วก็ต้องหมั่นล้างนะครับถ้าไม่ล้างเนี่ยอากาศมันก็จะไม่ค่อยสะอาดนะครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาล้างแอร์นะครับอันนี้เป็นแอร์ยี่ห้อ Star Air นะครับเป็นรุ่นเก่าน่าจะ 7-8 ปีที่แล้วนะครับตัวนี้ไม่ได้ล้างมานานประมาณ2 ปีแล้วนะครับก็ส่วนมากก็จะล้างตัวฟิลเตอร์ตัวกรองพวกขี้ฝุ่นอะไรพวกนี้อย่างเดียวนะครับซึ่งอุปกรณ์หลักๆก็จะมีไขควง4 แฉกแล้วก็2 แฉกนะครับมีตัวฉีดน้ำนะครับโอเคเรามาเริ่มเลยนะครับทุกครั้งก่อนที่เราจะล้างแอร์นะครับเรามาเอาคัทเอาท์มันลงก่อนนะครับอันดับแรกนะครับเราก็เปิดตัวฝาตัวนี้ออกนะครับข้างๆเนี่ยมันมีตัวล็อกอยู่นะแล้วก็กดแล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็มาถอดใบตัวฟิลเตอร์นะครับตัวกรองขี้ฝุ่นนะครับโอ้ประมาณ6 เดือนแล้วนะครับที่ไม่ได้ล้างนะดูนะครับอันนี้คือตัวกรองขี้ฝุ่นนะครับสุดยอดมากมีอยู่2 ตัวนะเอาไว้เดี๋ยวเราก็เอาไปล้างข้างนอกนะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงตัวฝาตัวนี้ออกนะครับซึ่งฝาตัวเนี้ยมันจะมีที่ยึดอยู่ตรงนี้นะครับข้างๆ2 ข้างนี้นะครับแล้วก็ดึงข้างใดข้างหนึ่งออกก่อนเสร็จแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับค่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าแรงเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้มันจะหักได้นะครับยิ่งถ้าเป็นแอร์เก่ามากๆมันก็จะกร่อแล้วก็มันก็มีโอกาสหักได้นะครับจากนั้นนะครับเราก็เอาใบพัดตัวนี้นะครับออกนะครับซึ่งใบพัดตัวนี้นะมันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ไขควงนะครับแล้วก็โดนกดนิดนึงนะครับเสร็จแล้วข้างๆเนี่ยเราก็ปิดนิดนึงนะครับแล้วก็ดึงมันออกมาได้นะครับแล้วเราก็ถอดตัวหน้ากากตัวนี้นะครับขันสกรูออกนะครับตรงนี้มันจะมีสกรูอยู่1 2 3 4 ตัวนะครับแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้เหมือนจะเป็นแผ่นไฟนะสกรูนี่ระวังหายนะครับต้องเก็บไว้ให้ดีนะครับยังเหลือสกรูอีกตัวนึงอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้แอร์แต่ละรุ่นมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็สังเกตดูว่ามีสกรูตรงไหนแล้วก็ขันสกรูออกนะครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆดึงออกนะครับตัวนี้ก่อนออกเราก็เอาสายไฟตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็มีด้านบนด้วยนะครับด้านบนมันก็จะมีตัวล็อกอยู่นิดด้วยนะครับแล้วก็ดึงมันออกมานะครับค่อยๆดึงออกมาทีนี้เราก็ไปดูแผงแอร์ใกล้ๆเลยนะครับมันนานมากจนมันมีพวกหยักย่ายพวกขี้ฝุ่นจับเต็มเลยนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยเราก็ต้องหมั่นล้างนะครับถ้าไม่ล้างเนี่ยอากาศมันก็จะไม่ค่อยสะอาดนะครับแล้วก็ถ้าไม่ล้างเนี่ยมันก็จะกินไฟเยอะนะครับแล้วก็จะต้องล้างสักปีละครั้งนะครับล้างใหญ่ๆทีนี้นะครับตรงนี้มันจะเป็นแผงวงจรไฟฟ้านะครับผมก็จะเอาถุงพลาสติกมาหุ้มแผงวงจรไว้นะครับเพื่อการไม่ให้น้ำกระเด็นเข้าไปในแผงวงจรนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาผ้าคลุมนะครับมาคลุมเลยแล้วก็มัดข้างบนนี้ไว้ก่อนนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะล้างข้างบนนี้แล้วก็มันก็จะไหลตามท่อพลาสติกท่อของผ้าคลุมนี้ครับมาลงที่ถังนี้นะครับตอนนี้นะครับผมก็เตรียมน้ำเรียบร้อยนะครับมีน้ำถังอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้ามาที่เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาเข้ามาในห้องนะครับเข้ามาตรงนี้นะครับโอเคเรามาเริ่มล้างเลยนะครับ
นี่นะครับเรามาดูน้ำที่เราล้างจากตัวแอร์เป็นน้ำสีดำๆขนาดนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำสะอาดนะนี่อันนี้คือน้ำที่สะอาดนะครับเราเปรียบเทียบให้ดูนะนี่อันนี้คือน้ำที่ล้างแอร์จากเมื่อกี้นะครับครับหลังจากที่เราล้างเสร็จนะครับเราใช้ไดร์เป่านะครับถ้าใครไม่มีก็ใช้ไดร์เป่าผงก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าเป่าพวกที่เป็นสายไฟพวกนี้มันอาจจะละลายได้นะครับก็เป่าเสร็จนะครับหรือถ้าไม่เป่าก็ทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับรอให้แห้งนะครับแล้วเราก็ค่อยมาประกอบกลับขึ้นไปนะครับก็ช่วงระหว่างนี้นะครับเราก็ไปล้างพวกแผ่นกรองอากาศนะครับแล้วก็ไปทำความสะอาดพวกแผ่นครอบต่างๆของมันนะครับครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาล้างตัวคอไอร้อนตัวนอกบ้านด้วยนะครับถ้าเราไม่ล้างนะครับมันก็จะมีพวกขี้ฝุ่นจับนี่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับแถวเนี้ยก็จะมีขี้ฝุ่นจับเต็มไปหมดนะครับถ้าเราไม่ล้างนะมันก็จะมีขี้ฝุ่นอย่างเงี้ยก็ถ้าเราล้างได้มันก็จะทำให้มันระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยววิธีล้างนะครับเราจะถอดตัวแผงตัวนี้ออกก่อนนะครับโอเคผมจะถอดแผงเลยนะครับแล้วก็ใช้ไขควงแฉก2แฉกแบบนี้นะครับแหย่เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ดันมันลงนิดนึงแล้วก็ดึงดันมันออกมาอย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับครับก่อนที่เราจะล้างนะครับเราก็เอาถุงพลาสติกมาคลุมตัวมอเตอร์ตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ยตัวนี้มันจะมีมอเตอร์อยู่นะครับเพื่อไม่ให้มันเปียกน้ำนะครับถ้ามันเปียกน้ำข้างในอาจจะเกิดสนิมหรือว่าจะเกิดลัดวงจรก็ได้นะครับเพื่อกันไว้ก่อนนะครับมันอาจจะเปียกนิดๆก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอย่าให้มันโดนเยอะน้ำอาจจะซึมเข้าไปในตัวมอเตอร์นะพ่อได้ล้างแอร์หรือยังล้างแล้วฮะหมายถึงอันเนี้ยเอาวางไว้โอเคครับตอนนี้ก็แอร์ก็เย็นสบายแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการล้างแอร์นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับอย่างน้อยๆปีหนึ่งก็ควรจะล้างหนักๆแบบนี้รอบหนึ่งนะครับ
สำหรับการล้างตัวแอร์คอเย็นกับตัวคอร้อนที่อยู่ด้านนอกนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างพ่อบ้าน DIY ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับครับบ๊ายบายให้กับทุก